นั้นความฝันของเธอและฉันไม่คิดจะผูกพันแค่มีกันไปอย่างนั้นเมื่อเรานั้นคิดจะปิดทุกความสัมพันธ์ไม่ได้ร่างกายมีเพียงแค่ฉันและเธอเรารักกันแต่ไม่ได้เป็นเจ้าของกันแกเข้าใจนะอีกทีสิ่งที่มีเหลืออยู่ไหมอาจจะสายอาจจะหายคงไม่สายเกินไปใช่ไหม